Bitcoin พบสัญญาณดีขึ้นไปรับข่าวสำคัญอาทิตย์หน้าอัปเดตกราฟราคา Bitcoin ทวี MNB และ OP ไปดูกันว่าในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับคลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างไรวันนี้เดี๋ยวมีไลฟ์2 ทุ่มที่ YouTube นะครับมาพูดคุยกันได้ส่วนใครที่อยากเข้าคอมมูนิตี้มาพูดคุยกันเข้าได้ทั้ง Line Discord ผ่านการแคปหน้าจอไปสแกน QR Code หรือใต้ description ของคลิปนี้มีลิงก์ให้เข้าอยู่ทั้ง2ที่เลยนะครับและก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับตลาดที่เป็นหมีตลาดแบบนี้ไม่รู้จะเทรดยังไงว่างซะเหลือเกินเอาเวลามาศึกษาเพิ่มเอาเวลามาศึกษาพื้นฐานให้แน่นขึ้นผ่านเพลย์ลิสต์สอนเทรดที่เติ้ลโพสต์ไว้ในหน้าแรกของช่อง YouTube ทั้งเพลย์ลิสต์เปลี่ยนมาให้กลายเป็นเมพกับสอนเทรดฟิวเจอร์สามารถศึกษาผ่านทั้ง2เพลย์ลิสต์นี้ได้เลยนะครับ ไปเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟกัน ตอนนี้ในกราฟ Time Frame Day เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าวันที่13ประกาศข่าวสำคัญนะครับตัวเลขของ CPI ประกาศออกมาแล้วปรากฏว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันเยอะซะเหลือเกินนะครับเยอะกว่าที่คาดการณ์อย่างมีนัยสำคัญลงมาวันเดียว10%ลงมาแล้วในกราฟเดย์ยังซึมเซลล์ยังออกข้างในช่วง20,000เหรียญอยู่ยังไม่เป็นเทรนด์นะครับเราเลยกลับไปดูในภาพเล็กว่าเอ๊ะแบบเนี้ยบิตคอยอ่ะเราสามารถมองอะไรได้บ้างเราก็สังเกตเห็นว่าบิตคอยเนี่ยในภาพ1 ชั่วโมงเขาฟอร์มตัวเป็นไซด์เวย์ดาวน์ลงมาเห็นไหมฟอร์มตัวเป็นไซด์เวย์ดาวน์ลงมาโดยปัจจุบันเนี่ยเขามีการ break out มีการทำลายแนวต้านทำลายทรงไซด์เวย์ดาวน์เตรียมที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อแล้วนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างสวยนะแต่นะครับแต่ในอดีตยังคงมีแนวต้านนะครับช่วง2,500จะเป็นแนวต้านถัดไปสำหรับตัวของ Bitcoin ถ้าจะปรับตัวขึ้นนะในเช้าวันนี้เองเนี่ยเติ้ลก็ยังมีมุมมองว่าถ้ามันจะขึ้นแรงยังไงก็ตามเนี่ยเรายังมองแนวต้าน25,000เป็นหลักหรือเราอาจจะพูดได้ว่าเรามองว่า Bitcoin กลับมาเล่นในโซนไซด์เวย์โซนนี้ครับโซน25,000ใช่ไหมขอบบนขอบล่างก็จะเป็นโซน19,500 Bitcoin ก็คงเล่นอยู่ในโซนนี้ไปก่อนนะครับถ้ายังไม่มีสัญญาณกลับตัวอย่างชัดเจนถ้ามันยังมีแรงซื้อถ้าไม่ได้มีข่าวที่เป็นบวกกับ Bitcoin อย่างชัดเจนณตอนนี้ยังมองอยู่ในช่วง19,500ถึง2,500เหรียญไปก่อนนะครับซึ่งในตีภาพเล็กเองเราสังเกตเห็นว่ามีแนวโน้มที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้าน2,500เพราะมีการเบรกเส้นกดราคาเบรกกรอบไซด์เวย์ดาวน์มานั่นเองนะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรข่าวสำคัญในอาทิตย์หน้าคืออะไรตรงนี้เลยครับผมนิยามมันว่าภัยพิบัติระดับหมอลำ วันพุธที่21นะครับช่วง1 ทุ่มเป็นต้นไปนะมีโอ้โหเยอะมากครับที่เป็น3 กะโหลกมีผลต่อตลาดแน่ๆเลยนะก็สำคัญนะครับอัตราดอกเบี้ยก็มีการตัดสินใจมีการแถลงออกมาของ FOMC โอ้โหตรงนี้เดือดมากนะครับใครที่เปิด position เล่นสั้นนะ stop loss ใกล้ๆวันที่21อาจจะต้องปิดหนีก่อนนะครับส่วนใครที่รันเทรนมากราฟยังเป็นขาลงอยู่คุณอาจจะเปิดช็อตไปถือช็อตไปได้อย่างสบายใจก็ได้เพราะกราฟยังคงเป็นขาลงอยู่นะครับส่วนใครเทรดสั้นระมัดระวังให้ดีช่วงวันพุธสัปดาห์หน้านะครับไปที่อีเธอเรียมครับอีเธอเรียมเป็นอย่างไรนะในกราฟ Time Frame Day หลังจากที่ดิ่งลงมาถึง1,420มีการดิดกลับขึ้นไปเนาะ แต่ยังไม่ได้เห็นสัญญาณกลับตัวในกราฟ Time Frame Day นั่นหมายความว่า Ethereum ถ้าเราย่อยไปใน Time Frame เล็กๆอาจจะมีมุมมองแค่ไซด์เวย์ยังไม่ได้ขึ้นหรือลงเท่านั้นเองนะครับกลับไปดูในภาพที่เล็กที่สุดครับไม่ใช่เล็กที่สุดภาพ1 ชั่วโมงสำหรับสายซิ่งนะซึ่งเต้นก็เห็นว่าในภาพ1 ชั่วโมงมีสัญญาณที่ดีนะ เขาย่อลงมาที่แนวรับเดิมครับเนี่ยแนวรับเดิมโลเดิมอยู่ช่วง1,420ย่อลงมาแล้วมีสัญญาณ bullish divergence หรือเปล่าเนาะมีครับที่ตรงนี้เนี่ยมีสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นมาอยู่
พอเกิดสัญญาณ Bullish Divergence ก็มีแท่งเทียนแท่งนี้ดีดแรงขึ้นมาทำลายแนวต้านนะครับทำลายเนี่ยเส้นกดราคาที่เป็นไซด์เวย์ดาวดีดขึ้นมาได้แล้วนะครับสองมุมมองที่จะเกิดขึ้นคือหนึ่งเวลาที่เขาจะ break out เนี่ยเขาอาจจะขึ้นไปลงมา retest แล้วเดี๋ยวค่อยไปจริงหรือรอบนี้ครับจะเป็นการไซด์เวย์แค่นี้แหละเนี่ยไซด์เวย์ในกรอบแล้วเดี๋ยวค่อยเลือกทางว่าฉันจะไปทางไหนก็ณตอนนี้ก็มีมุมมองว่าอาจจะขึ้นได้นะครับแต่ยังติดแนวต้านช่วงเนี่ย1,480อยู่นะยังไม่ได้ไปไหนอย่างชัดเจนนะครับก็ต้องรอทิศทางตอนต่อไปอยู่นะถึงแม้ว่าอีเชเวียมีการ break out ตรงนี้ขึ้นมาจากสัญญาณกลับตัวในภาพเล็กแต่ไม่ได้บอกว่าอีเชเวียมนั้นจะขึ้นได้อย่างสวยงามก็ต้องรอแพทเทิร์นรออะไรบางอย่างอยู่ปัจจุบันนี้เราสังเกตเห็นได้แค่ว่าอีเชเวียมหลังจากที่ลงมาอย่างรุนแรงลงมาที่แนวรับมีสัญญาณกลับตัวที่กราฟ1ชั่วโมงและมีแนวโน้มที่จะไปต่อเพราะ breakout ขึ้นมาเหมือนบิตคอยเท่านั้นเองนะครับก็ยังไม่ได้เห็นนะว่าเอ๊ะแล้วถ้าฉันไม่มีของล่ะฉันจะทำอย่างไรมันยังไม่ได้มีแพทเทิร์นในการเข้าซื้อที่ชัดเจนขนาดนั้นโอเคแหละถ้าคุณเข้าซื้อทันนะถ้าเกิดคุณเข้าซื้อทันตอนที่มันเบรกเอาท์ราคามาเนี่ยคุณมีหน้าที่เดียวคือคุณ stop loss ที่ 1,400 เหรียญถ้าอีเธอเรียมหลุดต่ำกว่า 1,400 เหรียญแบบนี้ก็ไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับในมุมมองของเติ้ลยังคิดว่าตอนเนี้ยถ้าเราไม่ได้สายซิ่งสายเสี่ยงขนาดนั้นอาจจะต้องพับมือรอกันไปก่อนนะครับซึ่งถ้าลงต่ำกว่า1,400 1,320 1,280ซึ่งเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญในอดีตจะเป็นแนวรับปัจจุบันของเรานะก็ต้องรอดูต่อนะว่าอีเธอเรียมจะเป็นอย่างไรนะครับยังไม่ได้มีทรงที่บอกว่าจะขึ้นแน่ๆมีแค่การรีบาวขึ้นไปติดแนวต้าน 1,480 เท่านั้นเองสำหรับตัวของอีเธอเรียมก็รอกันไปก่อนนะครับต่อมา BNB กันบ้างนะครับ BNB ยังอยู่ในทรงเดิมนะเรา follow ในทรงนี้ใช่ไหมเนี่ยสามเหลี่ยมปักเนี่ยอยาก follow อยู่ในทรงเดิมโดยในภาพเล็กเหมือนกันครับเหมือนคล้ายๆกันทุกๆเหรียญสำหรับตัวของ BNB เนี่ยเราคาดคะเนว่าในกราฟ4ชั่วโมงเราเห็นสัญญาณ Hidden Bullish Divergence ซึ่งเป็นสัญญาณที่บวกนะครับถ้าคุณมองขึ้นเป็นสัญญาณบวก และ BNB ก็ดีดแรงกว่าชาวบ้านเขาเลยนะครับเบรกกรอบราคาขึ้นไปติดแนวต้าน EMA 200ตรงนี้เองเนี่ยเป็นด่านสำคัญนะครับเป็นด่านสำคัญพอเขาขึ้นไปติด EMA 200ขึ้นไปติดแนวต้านช่วง280เนี่ยเราไม่ผ่านเนี่ยเราก็ยังคงไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นเพราะทุกครั้งที่เติ้ลจะเทรดหน้าลองเติ้ลจะบอกตัวเองเสมอว่าเฮ้ยเราจะเทรดหน้าลองเนี่ยก็ต่อเมื่อกราฟเป็นขาขึ้นเราเทรดตามเทรนนะและหนึ่งสิ่งที่เต้นเอาไว้กรองเทรนคือเส้น EMA 200ครับถ้า BNB เขายังไม่สามารถยืนอยู่เหนือเส้น EMA 200ได้ก็ยังเป็นจุดอันตรายอยู่ครับถึงแม้ว่าเขาจะกลับตัวแรงกว่าชาวบ้านเขาขึ้นมาก็ตามนะตอนนี้เห็นการรีบาวขึ้นไปแล้วนะครับแต่ว่าเติ้ลรู้สึกมันยังเอื่อยๆอยู่เลยแล้วก็โอ้โหเช้านี้นะครับแดงมาเลยถ้าเห็นไหมแท่ง4 ชั่วโมงแดงมาเลยอาจจะเป็นแท่งที่บอกว่าฉันขึ้นมาเนี่ยรีบาวเพื่อที่จะขึ้นไปหาแนวต้านและถ้าแท่ง4 ชั่วโมงปิดด้วยแรงขายแข็งแรงแบบนี้นะครับ2แท่งนี้รวมกันเนี่ยเห็นไหมแท่งสีแดงเนี่ยปิดต่ำกว่าแท่งสีเขียวที่แนวต้านอาจจะมองรวมกันได้ว่าแท่งนี้เป็นแท่ง rejection มีโอกาสที่จะทำให้ราคาร่วงลงมาต่ออันนี้คือสิ่งที่เราต้องจับตาดูสับตัวของ BNB นะครับถ้าถามว่าอย่างเนี้ยมันจะลงมาถึงตรงไหนก็เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันสับตัวของ BNB ชนโดเติ้ลนะเติ้ลก็มองสัก270นะครับ265เป็น2แนวที่มองว่าถ้าลงมาแล้วเนี่ยเราอาจจะหาจับจังหวะเล่นอะไรได้ไหมแต่ถ้ามันลงลึกจนหลุด265เราเจออีกทีที่260นะครับซึ่งเป็นแนวรับเดิมตรงนี้ของตัว BNB เนาะสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับตัวของ OP เป็นอย่างไรนะ OP ก็เอ่อเบรกมาแล้วนะครับเบรกเส้นกดราคามาแล้วนะแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้
มีแนวโน้มในทรงขาขึ้นจากโครงสร้างตลาดพูดอย่างนี้ละกัน OP ถึงแม้ว่าเขาจะเบรกเส้นกดราคาตรงนี้มาได้แล้วก็ตามเนี่ยเรายังคงต้องรอคอนเฟิร์มการยกไฮยกโลยกไฮยกโลแบบนี้ไปด้วยนะครับเพื่อที่จะคอนเฟิร์มการเป็นอัพเทรนถามว่าตรงเนี้ยเสี่ยงได้ไหมก็ก็พอได้นะเพราะว่าเขาเบรกแนวต้านมาแล้วเนาะวิธีการเล่นคือเราซื้อเนี่ยราคาปัจจุบันแล้วก็ stop loss ต่ำกว่า1.055แถวๆนี้นะครับถ้าหลุดเนี่ยหลุด1.055หลุดลงไปอีกแสดงว่า OP เขาไม่ได้เตรียมขึ้นต่อแล้วที่เราคาดการณ์ที่เรามโนว่าจะต้องซื้อถูกขายแพงจะต้องยอมแพ้ออกมาก่อนนะครับสำหรับตัวของ OP ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างสวยนะครับเพราะว่าลงมาแหย่แนวรับ1.06แล้วดีดขึ้นทิ้งไส้เทียนตลอดเลยก็มีแนวโน้มนะครับมีแนวโน้มว่าอาจจะไปต่อทีนี้เองเนี่ยมันเกิดคำถามขึ้นมากับผมแล้วก็หลายคนแล้วแบบเนี้ย OP มันยังไม่ชัวร์เลยอะมันก็มีโอกาสขึ้นแต่โอกาสผิดทางก็มีเหมือนกันทีนี้ผมชอบคำหนึ่งที่พี่ๆในวงการพูดให้เติ้ลฟังแล้วเติ้ลก็รู้สึกว่ามันดีมากนะผมถามคุณกลับคุณซื้อเวลาคุณจะซื้ออะคุณจะซื้อกราฟที่มันยังไม่วิ่งหรือกราฟที่วิ่งไปแล้วกราฟที่ยังไม่วิ่งมันก็มีโอกาสทั้งจะไปต่อแรงกับร่วงลงมาแรงใช่ปะ ก็อยู่ที่คุณเลือกว่าคุณจะเลือกซื้อกราฟไหนถ้าเป็นเติ้ลก็บอกว่าเติ้ลจะซื้อกราฟที่ยังไม่วิ่งแต่มีโอกาสวิ่งเรารู้ว่าซื้อเพราะมันคุ้มเสี่ยงถ้าเราผิดทางเนี่ยสมมตินะเราซื้อเนี่ยมันผิดทางเท่าไหร่ผิดทาง6%เฮ้ยแต่ถ้ามันถูกทางแล้วมันวิ่งแรงล่ะมันวิ่งแรงไปถึงโอ้โหวิ่งไปถึงไฮเก่าอ่ะโอ้โห90 กว่าเปอร์เซ็นต์เสีย6%ได้90 กว่าเปอร์เซ็นต์โอ้ยแบบเนี้ยคุ้มเสี่ยงสมมติ ดังนั้นเนี่ยเต้นก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่คำถามอะครับที่คุณจะมานั่งถามว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีแต่คุณต้องถามตัวเองว่าคุณซื้ออะเพราะอะไรคุณซื้อแล้วคุ้มเสียไหมไม่ใช่มานั่งกังวลแล้วก็ไปนั่งตามหายูทูบทุกช่องที่วิเคราะห์เหรียญนั้นที่คุณอยากเข้าซื้อแล้วก็ไปถามเขาหมดเลยว่าซื้อดีไหมช่อง1 ถึง 10บอกว่าซื้อ11 ถึง 20บอกไม่ซื้อคุณทำยังไงอะ คุณรอคนที่21มาบอกคุณไหมบอกอุ๊ย10 ช่องแรกบอกว่าซื้ออีก20 ช่องอีก10 ช่องหลังบอกว่าไม่ซื้อเฮ้ยแต้มเท่ากันเลยเว้ยกูหาช่อง21ช่อง21บอกซื้อกูซื้อตามแม่งเลยอย่างนี้หรือเปล่าเฮ้ยเงินตัวเองอะดูแลเองดิทำไมต้องเชื่อคนอื่นอะ ถ้าคุณเชื่อคนอื่นทุกครั้งลงทุนมา1 ปีคุณมัวแต่เชื่อคนอื่นเฮ้ยเมื่อไรพอร์ตคุณจะโตด้วยตัวเองวะนั่นคือคำถามที่เติ้ลถามตัวเองในวันที่ผมผิดพลาดแล้วก็ไปหาที่พึ่งโดยที่ไม่พึ่งตัวเองเลยนะครับก็ไม่มีใครรับผิดชอบเงินตัวของคุณเองเนี่ยได้ดีเท่ากับตัวของคุณเองแล้วนะดังนั้น OP ไปตัดสินใจเองผมชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงชี้ให้เห็นถึงโอกาสแต่ไม่ได้ชี้ชวนให้คุณไปซื้อ ถ้าคุณขาดทุนก็ยังอยู่ดีถ้าคุณได้กำไรผมก็ให้คุณยินดีกับคุณด้วยนะครับก็ลองดูนะก็ลองดูเอาเป็นว่าเราซื้อด้วยความเสี่ยงที่ต่ำเช่น1%ของพอร์ต2%ของพอร์ตถ้ายอมเสียเท่านี้แต่ถ้าได้เราได้มาเยอะไงอืมลองดูแล้วกันกับตัว OP นะครับหวังว่าคลิปนี้ได้เป็นประโยชน์เวลากระชามนาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ